สวัสดีครับคุณลูกค้าอันนี้คือปลานะครับเป็นปลาที่เราฟีดไว้นะครับฟีดเป็นแบบตัวนะครับแล้วเราก็เอามารวมใส่กล่องนะครับกล่องละ10 กิโลนะครับไซส์ก็ประมาณมีทั้ง2 ขีดกว่า2 ขีดใกล้ๆ3 ขีดก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่2 ขีดกว่าเนี่ยให้หยิบไปดูนะครับสวยมากดูดีอ่ะดูหน้าตาดีเนาะดูหน้าตาดีลองเทียบกับมือเพชรเนี่ยจะรู้จะได้รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนโอเคขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ